กลุ่มเด็กที่มีความเสี่ยงที่เกิดโรคแทรกซ้อนอย่างรุนแรงจากการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่นะคะในเด็กอายุต่ำกว่า 6 เดือนเนี่ยก็ยังไม่มีข้อบ่งชี้ในการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แต่ว่าการป้องกันที่ไม่ให้เกิดการติดเชื้อเนี่ยก็ดีที่สุดนะคะโดยการที่แยกเด็กออกมาจากเด็กที่ป่วยหรือว่าไม่ไปในชุมชนที่แออัดนะคะหรือสามารถป้องกันได้โดยการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้กับบุคคลรอบข้างที่สามารถฉีดได้แล้วค่ะในเด็กกลุ่มอายุ 6 เดือนถึง 5 ปีนะคะควรได้รับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปีค่ะในเด็กอายุ 6 เดือนถึง 18 ปีที่เป็นโรคเรื้อรังดังต่อไปนี้นะคะโรคหอบหืดโรคเกี่ยวกับระบบประสาทและสมองโรคปอดเรื้อรังโรคหัวใจโรคเลือดโรคเบาหวานโรคไตโรคตับเด็กที่เป็นโรคอ้วนรุนแรงควรได้รับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปีค่ะโรงพยาบาลลำพูนใกล้หมอ ใกล้หมอ ใกล้ใจ ใกล้คุณ อบอุ่นในบริการมาตรฐานสากล